ครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับจุงดัง reaction นะครับผม EP 5 วันนี้ได้ยูทูเดทไขคดีเป็นหนีคดีตายครับบอกเลยว่า EP เนี้ยมันเป็น EP Climax ครับผมเดี๋ยวผมจะตัดสินเองว่ามันคลายแม็กจริงไหม งั้น เรามาเริ่มกัน let's ดีกว่า go คือเท้าความครั้งที่แล้วก็คือเป็นเจดโดนรถชนจากซอนแจ ใช่ เอ้ย oh shit oh yeah ผมจำซีนนี้ได้ oh yeah oh yeah ผมจำซีนนี้ได้ที่คุณจะไปแล้วก็จำเหมือนจะไม่ไปแล้วก็จะไป เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ผมเจ็บอะ สำออยว่า เจ็บที่ใจ ผมเจ็บตรงนี้ เฮ้ย แล้วกูทำไมกูทำเสียงหล่อด้วยวะ นี่แรงต่อปากต่อคำแบบนี้แสดงว่าหายดีแล้วนะ ผมไปแล้ว เอ้ย คุณจะทิ้งคนเจ็บแบบนี้ไว้จริงๆเหรอ กูเหมือนพูดภาษาเกาหลีเมื่อกี้ก็จะไม่เจ๋อเจ๋อ ก็โดนสอนแจไปเมื่อกี้ อ๋อโดนคนเกาหลีชนก็เลย คุณจะจีเหรอ ผมก่อนได้ไหม Stay with me เอ๊ะทำอะไรนะจุ๊บปะ เอ้ยโอ้โหเอ้ยมันฮอปว่ะเอ้ย เออ โอเคนะ เอาเลยว่ะเอาเลยว่ะ โอเค มาพร้อมกันหมด นี่ดูใครทำไมดูตัวเองแล้วมันเขินวะ ทำไมความสัมพันธ์มันเร็วอยู่นะมันดู เร็วหน่อยมี10 ตอน อันนี้คืออันนี้5แล้ว ครึ่งทางแล้ว ดุใช่ไหม ดุไหมไม่ดุ อย่าเจ็บตัวอีกเลยนะ คนดื้อ ที่ผมพูดว่าเป็นห่วงนะ ผมไม่ได้พูดแบบนี้กับใครบ่อยๆ แล้วทุกครั้งที่ผมพูด ผมหมายความแบบนั้นจริงๆนะ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้า โอเค โคตรจะไอ้บ้า นี่มึงเขินตัวเองเลยมึงเขิน เอ้ สิ ยไม่รู้อ่ะคือแบบทำไมมันเขินวะ อันนี้ใครนะ ไอ้นี่นิโคลาย นี่คืออะไร ทีก็กลายเป็นศพ สอบสวนพิเศษ งานนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีหน่วยพิเศษ ถ่ายถึงเที่ยงคืนไหนเนี่ยจำได้ แล้วคุณจะรู้เองเลยเหรอ ไม่ใช่ทีมผมหัวหน้าหน่วยพิเศษที่นำลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยชื่ออยู่ ยูใครยู ฮะ ใครคือยู อยู่ ยู อ้าวก็อยากรู้ว่าชีวิตตำรวจวันๆเขาทำอะไรกันบ้างลูกอย่างมึงนี่วันๆทำแต่งานแฟนเฟิร์นก็ไม่เคยเห็นมี แต่เอ๊ะพี่อยู่ไงแฟนเปล่า เฮ้ยหึงแล้ว โอ้ย หรือเรื่องซันแจล่ะ ลองเดากันนะครับ ใครคือยู เรื่องซนแจ ผมกำลังตามหาตัวมันอยู่ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมเล่นงานแทนคุณทุกคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยา ผมเล่นงานแทนคุณทุกคดีแน่ เจ้าหน้าที่ แทนคุณไอ้หมอ แทนคุณไอ้หมอ ผมเล่นงานแทนคุณ เรื่องเปลี่ยนเลย ไว้ที่คุณ ผมไม่เก่งจริง ผมไม่ได้มาเป็นสารวัตรหรอกนะ แต่ความรู้สึกนะ บอกว่าคุณไม่เก่ง ความชอบอ่ะ แต่ผมยังทำ ตอนนี้คามินชอบกว่า เอ็นดูไหม ตอนเนี้ย มันเหมือนฟลิปไหม มันเหมือนฟิปเลยอ่ะ เราจะได้คุยเรื่องคดีอ่ะผมขอคุยเรื่องของเราก่อนได้ไหม เอ้ยคดีช่างมัน ไม่ต้องคดีแล้ว เป็นเลยกัน มึงต้องจัดเรียงระดับความสำคัญก่อนนะเจดนะ ก็ผมเป็นหัวหน้าคุณ แล้วคุณเป็นลูกน้องผมไง แล้วหัวหน้าที่ไหนเขาจูบลูกน้องแล้วครับ ใช่ไหมครับ อกาดิ ก็จริง ใช่ไหมครับ ก็จริง แต่คุณตอบผมหน่อย ไม่เถียง โอเค เดี๋ยวจบเรื่องซอนแจไว้คุยกันเนาะ คือถ้าไม่ได้คิดอะไรเนี่ย บอกผมตรงๆนะครับ ตัดพอ จัดเลย เอ้ย ตายละ ข้าวแปลว่าคืนนี้เนี่ย ขัดใจกับผมตัวเองสิ เข้าห้องเสื ที่ อ รอ ไม่เชิญ ทุกครั้งเลย ใช่ อุ้ยแต่ซีนนี้ก็น่ารักกูจำได้ พวกนี้เนี่ย
ที่ อาจจะเป็น มันจะ เบื้องหลังแหล่ง มันเหมือนจะ ข่าวต่างๆ เริ่มด้วยคดีก็จบด้วยอ้อนเลย รวม ทำดึ ถึ ง งยาผิดกฎหมายที่ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายปุยฝ้ายด้วย มิรินบอกว่า มิ คน ริน ธรรมดาเนี่ย ชื่ออะไรนะ ไม่สามารถ มิริ ซื้อน ยาพวกนี้ได้นะครับ มิริน มิริน แต่ถ้าเราบุกเข้าไปเนี่ย เราก็จะรู้ว่าใครซื้อยา บางทีเราอาจจะแจ็คพอตเจอฆาตกรก็ได้นะครับ คุณมั่นใจได้ไง มันไม่สุ่มเสี่ยงไปหน่อยเหรอ ผมดูซอนแจมานานแล้วนะครับคุณ ซอน ผ เจ มว่าคุณน่ะเอาเวลาไปสอบปากคำเด็กๆเถอะ ให้ผมไปด้วยเถอะ คุณ จะต้องให้ผมเป็นห่วงคุณไปถึงเมื่อไหร่ แล้วคุณเป็นบ้าก็ผมเป็นห่วงคุณบ้าง คำพูดมากมายความหมายเป็นห่วง เริ่มแยกงานกับชีวิตส่วนตัวไม่ได้ละโป๊ตเหลือง แปะปากปาก นี่ครับ เฮ้ย กอง อย่าบอกนะ เข้าบ้านใหม่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เหมือนต้องเป็นหมาป่าเลย ที่มันทีวีช็อปหรือเปล่านะ นี่มันรอยสักคุณไม่ใช่ อย่าบอกนะ ครับรอยสักผม สวยขนาดนี้ แต่ว่าหมาป่าเนี่ย มันดูหยิ่งเหมือนคุณไง แต่ว่าไปคุณก็ไม่เหมาะกับหมาป่าเหมือนกันนะครับ คุณมันดื้อมากเหมาะกับหมาบ้านมากกว่า ไอ้คนดื้อ ใช่ครับผมดื้อมาก โดยเฉพาะเรื่องคุณ เอ้ย เชื่อใจผม กูเห็นไหมมึงบอกแล้วซีนนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี ผมเชื่อใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมจะไม่ปล่อยให้คุณเผชิญไม่มีคนเดียว ตายละ ยังไงคุณเนี่ย ก็ต้องมีผม ยูต้องแฮปมีนะ มาแรงกับมิโก คุณ บ้านปุยไฟปะเหมือนจะใช่ ผมมีเพื่อนเฮี้ยก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น กูตกใจเสียง เสียงตัวเองมั้ยเนี่ย ลองตายดูสิ ลองตายดูสิ มันจะเห็นท่าแท้ของพวกมัน ไม่ว่าทูตหรือแดพวกมันก็จะต้องตายทั้งหมด พวกมันก็จะต้องตายทั้งหมด แสดงว่าปุ๋ยฟ้ามันได้จดหมายคนแรก แล้วมาต่อด้วยเสียงดังเลยอ่ะ จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เออ ฆ่าตัว อ้าว ฆาตกรเหรอ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ตาม เราก็ไม่รู้อยู่ กู ดี จำว่าซีนนี้ถ่ายนาน ว่า มา ใคร ก อยากให้ปุ๋ยฝ้ายกับเพื่อนในแก๊งตายอะแล้วอีกอย่าง เพราะว่าตีความไม่ได้กัน เออใช่ ตีความไม่ถูก ลำดับการตายเรายังไม่รู้เลย ว่าอะไรคือการที่ตายแล้วมา สรุปบุยฝ้ายเป็นใครกันแน่นึกออกปะ ใช่ค่ะ แล้วนี่คือแม่ของปุยฝ้ายจริงๆนะ จดหมายของเบลอะ ใช่ แม่ป่าน แม่น้องป่าน แม่ แม่ น้อง แม่ ป่าน เฮ้ยแต่แม่เล่นดีมากเลยเนาะ ใช่ แม่เล่นดีจริง แต่ว่าเพื่อนที่พาปุ๋ยฝ้ายไปทำแท้งเนี่ย ก็คือเบล กูชอบแบบนี้มาก อะไรเดย์ไลท์อ่ะ กูชอบเดย์ไลท์มาก ไม่ค่อยมีอะ ไม่ค่อย แล้ว มี ทำไมต้องเป็นเบลด้วย มีหน่อย ทำไมไม่เป็นแชมป์ เรื่องนี้เจนน่าจะ คือ รู้ พอเป็นเดย์ไลท์มันดูไม่มอมอ่ะ แต่เราไม่ทำเลย ไปดิ เจ๊ แล้วบอกไม่เดย์ไลท์อะบอมเลย มอมเลย เออ ได้ครับ ใส่งเซตแต่มอมเลย เจรู้ป่ะว่า มึงกูชอบช่อหน้า3 ช่อ เออ เลข3 ตัวนั่นน่ะเห็นไหมกูแทงเลย ใบหวยมาเนี่ย เราไม่รู้ เจ็ด เรื่องหรอ 711 ไม่รู้ครับ นี่หมายความว่าปุ๋ยฝ้าย ทั้งพี่ทั้งน้องเลยจริง ทั้งที่ยังท้องอะนะ เส้นผมอะนะ อุ้ย เบลเนี่ยพาปุ๋ยฝ้ายไปทำแท้ง เอ้ยนี่ข้อมูลสำคัญนะ นี่มึงไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมกูไม่รู้ กูแค่ เจพี่เข้าใจนะว่าเราเป็นห่วงเพื่อนนะแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว เห็นหน้ากู ต มั อน น นี้ หมา เจ จริง ทำอะไร วะ ไม่ได้เลยนะ เจมส์มองตากูมึงรู้อะไรใช่ไหมมองตากูคือตอนรับน้องปีที่แล้ว กูกับปุ้ยฝ้ายเผื่อมีอะไรกัน อื้อหือข้อมูลสำคัญ พีค
แต่มันแค่วันนั้นสแตนเฉยๆนะเว้ย มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะ แล้วมึงทำแบบนี้ตอนที่แชมป์กับปุยฝ้ายมึงบ้าปะเนี่ยทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมมึงไม่บอกกู ก็กูไม่รู้ว่ามันท้องอ่ะ เด็กในท้องอาจจะเป็นลูกมึงก็ได้เจ กูรู้นะเว้ยพวกเพื่อนมึงทำเหี้ยอะไรกับปุยฝ้ายบ้างแต่กูภาวนาทุกวันว่าจะไม่ใช่มึง ผู้กองใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ กูพยายามคุยกับปุยฝ้ายแล้ว ปุยฝ้ายบอกให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูไม่เชื่อมึงนะเจ มึงฟังกูก่อนดิวะ กูฟังมึงอยู่ กูฟังมึงตลอด มึงนั่นแหละที่ไม่เคยบอกเหี้ยอะไรกูเลยอ่ะ มึงเคยบอกกูบ้างไหม มึงไม่สงสัยเหรอ ว่าทำไมกูกับมึงคุยกันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนอ่ะ กูอยากเล่าอะไร กูอยากบอกอะไรมึง มึงไม่เคยฟังกูดีๆเลย มึงเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ โอ้โห เครียดเลย ตึงเลย พี่น้องจริงๆหรอ เออ โซนอย่างนั้น เครียดแล้วก็จะใครเครียดหน่อย หวานหน่อย เออนะ ผมเมื่อกี้อย่างนี้เลยคิ้วติดกันเลย เออ กูนึกว่าใช่แต่งหน้าเขียนคิ้วติดกัน เอ้ย เอ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะ ผมไม่ได้มีลูกน้องแค่คนเดียวนะ ชอบหรือเปล่า ไอ้เขตเหรอไอ้คุณเนี่ยลูกน้องคนโปรดของผมเลย หมวดเคนก็เป็นลูกน้องผมเหมือนกันนะแล้วอีกอย่างเขาตั้งใจทำงานมากด้วย เอ้ยแต่หมวดเคนไม่เคยมาอยู่กับเราเลย ทำงานก็สารวัตร เออ เจอหมดเคนนับครั้งได้ งั้นให้ผมเป็นลูกน้องคนโปรดไหมล่ะครับ เอามารวมพลหน่อยดิหมวดเคนอะ จริงเหรอ ก็ถ้าอยากเป็นแค่ลูกน้องอะก็เป็นแค่ลูกน้องไปนะ เฮ้ย สารวัตร สารวัตร เขาแบบเนี้ยถ้าเราเข้าไปข้างในได้เนี่ย โอ้โหอันนี้ เจอเบาะแสอยู่ เอออันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้แบบ อันนี้ใช่เลยแต่ถ่ายหลายรอบมาก ไหนมีของเผาไหม ซีนนี้ถ่ายชั่วโมง โอ้โหสั่นเลย โห หัวใจผม แล้วทำไมกูเล่นเวนี้วะหึอ๋อ เปิดตัว เปิดตัวไหน มา ดู ช้าขนาดเนี้ยมึงคลานเหรอ โอ้ยมาแล้วอะมาแล้ว แล้วคุณบอกไม่มีปัญหาอะไรไงผมคามินนะครับ ส่วนนี้เจดพวกคุณน่าจะรู้จักอยู่แล้ว เฮ้ย ผมยูนะครับ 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 นี่มี you and me น่าจะชื่อมีนะ ผมไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องบอกให้รู้ก็ได้ ผมกับผู้กองเจดอะมาสืบเรื่องคดียา ส่วนของวลีมาสืบคดีพนันใหม่ คือคนไม่รู้ คนไม่อ่านนิยายก็จะไม่รู้เลยนะว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงตอนนี้ คืออธิบายง่ายๆก็คือ สื่อสารไม่ได้ มีปะมีบอกอ่ะ นี่มีชน ก็ได้ยินจากนี้เขาไลน์มาว่าคารินคนนี้นี่แต่ก็ไม่คิดว่าจะนิ่งขนาดนี้ สวยเจ็ดยังควรตีเหมือนเดิม ดี อุ้ย นี่ เฮ้ย สไตล์ไม่ใช่ จะทุ่มไม่เจอ ใช่จัน อ้าวตายละ เฮ้ยแต่จำได้ว่าไอ้นี่ก็ตายไม่ดีเหมือนกัน ไม่กลับบ้านเหรอ ทูตออเดอร์ เชี่ย ทูตออเดอร์ สู้หน่อยดิกูเดินยามแล้วไม่ใช่เหรอ นี่แมวมันตายหาไปแล้วดิ
อุ้ยโอ้โห จริงหรือไม่ที่เงินซื้อได้ทุกอย่าง ไม่จริง ไม่ใช่ ไม่จริง แล้วไม่ใช่มึงเหรอมึงคิดมึงกล้าไปขายไอ้ทางที่แลกเงินน่ะ hydraulic press กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำไม่ใช่กู โอ้ กูขาดเพื่อนละเพื่อนกูไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ย กูจะการเชื่อนะกู ตอบถูก หายใจไม่ทั่วท้องเลยวะ นะมีคนตายนะครับ EP นี้ งั้น จะยังก็ได้ มึงก็ใช้เงินที่มึงได้ไปใช้ในนรกเพื่อน ไม่ทำเหี้ยอะไร พนันกับผมไหมล่ะ เอาซอนแจนอยู่ เอ้ย ถ้าลูกน้องผมแพ้ ผมต่อสู้ยังไง EP เนี้ย ผมยอมลาออก ยัง ยังเหรอ แต่ถ้าลูกน้องผมชนะ เตรียมนอนในคุกเลย ชัวร์ นี่คือวิธีเดียวที่เราจะรอดนะ คนอย่างผมไม่เคยแพ้ใครหรอก กูอยากดูเหมือนกันนะอันเนี้ย อืม ต่อให้เป็นไอ้ยักษ์นี่ก็ตาม อืม ระวังตัวด้วยนะ อุ้ย เจอ สารวัตรถ้าผมชนะเนี่ย ผมขอได้ไหมสิ่งที่ผมเคยขอตอนอยู่ที่บ้าน ใช้เวลาหลายเล่น ขออะไรกูขออะไรวะ เคยอยู่จริง อยู่ที่บ้านปะ ดีลไหม กูขออะไรวะ อ๋อ สิ่งนั้นนะอ๋อ สิ่งนั้น สิ่งนั้น สิ่ง แพ้ นั้น แล้วกันนะคุณอย่าเสียเวลาถึงผมเลย อ้าว ผมไม่เคยช่วยอยู่ปูผ้าบริณานแบบ เนี่ยรอดแล้ว สารวัตรเนี่ยคนแรกเลยซึ้งสุด อ๋อ นี่คือเล่าว่าพูดอะไรใช่ไหม นั่นคือสายสตอรี่ ว่าขออะไรใช่ไหม อืม โอเค ๆ ผมไม่มีตาไปมองใครนอกจากสารวัตรก็มีแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ แค่ย้ายไปนอนห้องผม ง่ายกว่าเยอะ ผมเซ็นสัญญาเช่าบ้านนะครับ ไม่ได้เซ็นสัญญานอนห้องเดียวกับคุณ ก็นี่ไงครับ ผมก็จะอัปเกรดสัญญาเช่าเป็นสัญญารีวิวคุณนะครับ ผมให้เวลาคิดคืนนึงอย่ามาคำตอบนะ คือสู้ไปเพื่อที่จะให้เขามาเป็นสัญญา VIP คือสู้เกือบตายไส้แตก เพื่อให้เขาย้ายมานอนห้อง ไม่ห่วงเลยละไม่เอาเลยละ แล้วรู้ไหมตอนที่เขาบี้ผมตอนเล่น อืม ก็ถามผู้กำกับนี่แหละว่า สิ่งนั้น อืม คืออะไรที่ขอที่บ้าน แล้วผมมาตีความเป็น เป็นแฟน ไม่ผมตีความว่าแบบสิ่งที่ผมขอที่บ้านคือแบบสิ่งนั้น อืม ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น แล้วก็เล่นตามนั้น คือผมว่าตอนนั้นผมก็เลยคิดว่า ไอ้เจดมันมุ่งเนาะ โคตร แต่พอมารู้แบบนี้ว่าอ๋อจริงๆมันคือจากไซส์ซีนคือแบบประมาณนี้คือแค่อยากให้เขามานอนห้องเฉยๆจริงๆมันคือความหมายเดียวกัน อืม แค่คนละเวแต่ความหมายเดียวกันก็ยังถูกยังถูกครับ แต่พูดถึงอ่ะ อืม จริง ๆ มันก็คือมันไม่มีทางเลือกหรอกวะนอกจากสู้อ่ะ แต่หมายถึงอันนี้คือแบบในกันเองเฉยๆว่าแบบจะต้องเซ็นสัญญา คือสัญญาไม่สำคัญ แต่แค่ คือสัญญาสำคัญมันก็สำคัญ ก็สำคัญ แต่แค่เหมือนเป็นเหมือน แรง แบบ บันดุแรงบันดาลใจ แรง จูงใจ กำลังใจ เออ เหมือนแบบ อาจจะไม่ใช่กำลังใจขนาดนั้นแต่ก็เป็นกำลังใจเล็กๆอ่ะ ให้สู้ชนะ อย่างน้อยชนะแล้วก็ เออ จะได้แบบเหมือนได้โบนัส ใช่ ปลายปี ใช่ อะไรอย่างงี้ อืม ว่าไป ผมว่า EP 5 มัน ยังไง เขินอยู่นะมัน ดีนะ มัน คือมันคืบหน้าขึ้นทุก EP อ่ะ เอางี้นะ เริ่มตั้งแต่4แล้ว คือ มา มันเริ่มสว่างแล้วนะสำหรับผม 5 อืม คือมันไม่ได้สว่างในเรื่องของภาพแต่มันสว่างเรื่องของแบบความสัมพันธ์มัน เออ รวมๆมันดูมันไม่มีอะไรเข้าใจยากเลยอะมันแบบ ใช่ คนนี้ตายก็ตาย คนนี้มาก็มาคนนี้แบบอ๋อเหมือนแบบต้องทำ A เพื่อได้ A เพื่อทำ B ได้ B มันแบบมันทุกอย่างมันเข้าใจง่ายอะสำหรับผมมันดีต้นกล้า น้องอาชี ตายอาชีพใช่ไหม น้องอาชีเล่นดีนะ โอเค ตายแบบโดนทับ ผมว่า เออ ผมว่า
เป็นซีนถ้าที่ผมได้ยินมาเนี่ยเป็นซีนที่เล่นยาก ใช่ เล่นยากเพราะว่าคงไม่มีใครมีประสบการณ์โดนรถทับตายมาก่อน เพราะถ้า ใช่ มีก็คงไม่อยู่แล้ว แล้วก็คงอาจจะไม่มีโอกาสไปเล่นต่อ ใช่ อะไรเงี้ยก็โอเคน้องแบบเล่นได้อัดดีเหมือนน้องโดนทับคนดูจะต้องกั้นหายใจตามอะไรประมาณนั้น ซึ่งแบบดี ก็ตามรีแอคชั่นเลยเมื่อกี้ ใช่เก่งมาก เก่ง อาชิยูวิดีโอตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามี 2 คนนี้ จนแบบเอาจริงๆนะไม่รู้ว่าใครจะมาเล่น แต่เขาก็ไม่บอกสักทีนะ มันเหมือนมีวันหนึ่งไปทำงานกับพี่อู๋นั่นแหละแล้วก็ ใช่ แบบว่าเอ้ยจุงเดี๋ยวพวกกูไปออกกองมึงนะฮะมาเหรอพี่ มาวันไหนเนี่ยวันนี้ตึ๊บมาอ้าวแล้วพี่มาเล่นอะไรเขาบอกว่าเล่นมาเป็นตำรวจไหนวะอ๋อไอ้ตัวละครนั้นที่เราอ่านแล้วแบบเราไม่รู้ว่าคือใครก็เลยแบบเจอกันในกองก็ดี ซึ่งจริงๆบอกเลยว่ายูกิริโออะไม่ได้มาแค่น้ำจิ้มนะ จริง ๆ มาอีกเยอะเหมือนกันนะ มาน่ารัก หลัง EP เนี้ย5 6 7 8อ่ะจนไปถึงจบเลยอะได้เห็นแน่นอน คือ หน้าสองคนเนี้ย คือสำหรับผม2 คนนี้มาเป็นแบบขน มารักกันเฉย มารักให้คนดู มารักให้ดู ๆ มารักให้ดูอะ ฟิลแบบให้คนโสดอิจฉา สมมติเจคามินเป็นอาหารหลักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบพวกเขามาเป็นแบบมันเป็นอาหารหลักอีกอันหนึง ไม่พวกเขามาเป็นเชฟเลยอะ มาเสิร์ฟของจริงอะ มาแบบ เออ อร่อยเหมือนกินเปรี้ยวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวาน อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นเอพิโซดที่เอาจริงว่าคือก่อนหน้านี้บอกว่าแบบ EP 4 ชอบใช่ไหมผมรู้สึกว่า EP 5 ดีกว่าเยอะ โอ้ คือมันรู้สึกความรู้สึกมันแบบ ใช่ โพสิทีฟขึ้น ทะยานขึ้นเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยๆ มันกราฟมันขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรื่องของความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าเริ่มน่ารักขึ้น จริง เริ่มชัดเจนขึ้น ๆ ใช่ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ติดตามได้เรื่อยๆนะครับผม Dare to Date นะครับผมไขคดีเป็นเห็นคดีตาย ดูสดได้ทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับผม3 ทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสเหมือนกันครับ ฝากด้วยนะครับผมกับ Reaction Dare You to Date ไขคดีเป็นเห็นคดีตาย EP 5 ครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ